เคยรู้สึกไหมครับว่าในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ววัยนี้บางครั้งเรากลับเป็นคนที่หยุดยืนนิ่งๆเพื่อมองย้อนกลับไปในรายละเอียดที่คนอื่นมองข้ามหลายครั้งที่คุณอาจถูกมองว่าเป็นคนคิดมากคิดเยอะหรือเข้าถึงยากจนบางทีคุณเองก็เริ่มสงสัยว่าหรือเราจะเป็นคนแปลกที่เข้ากับใครไม่ได้เลยใช่ค่ะพี่นนท์ฟ้าเชื่อว่าหลายคนคงเคยตั้งคำถามกับตัวเองแบบนั้นบางทีความเงียบของเราหรือการที่เราชอบจมอยู่กับความคิดตัวเองนานๆมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นแกะดำในวงสนทนาแต่ความจริงแล้วสิ่งที่คนอื่นเรียกว่าคิดมากมันอาจจะเป็นขุมพลังที่ซ่อนอยู่ข้างในก็ได้นะคะถูกต้องเลยครับฟ้าวันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าคุณเป็นคนที่คิดลึกซึ้งเกินกว่าคนทั่วไปสิ่งเหล่านี้คือ5บุคลิกเงียบที่ยืนยันว่าคุณไม่ได้แปลกนะแต่คุณมีศักยภาพที่พิเศษมากต่างหากครับฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะพี่นนท์งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าข้อแรกของคนคิดลึกคืออะไรคะข้อแรกเลยครับคือการเป็นนักสังเกตการณ์ที่เงียบเชียบทางจิตวิทยาพบว่าคนที่มีกระบวนการคิดลึกซึ้งมักจะมีระบบการรับรู้ที่ไวต่อสิ่งเร้ามากกว่าคนอื่นครับงานวิจัยมักจะเรียกกลุ่มนี้ว่า Highly Sensitive Person หรือ HSP คุณจะสังเกตเห็นแม้กระทั่งโทนเสียงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยของเพื่อนหรือแววตาที่หมดลงแค่นิดเดียวของคนรักในขณะที่คนอื่นอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยจริงค่ะอย่างเวลาเราเดินเข้าไปในห้องทำงานแล้วรู้สึกได้ทันทีว่าวันนี้บรรยากาศมันดูตึงๆนะทั้งที่ทุกคนก็นั่งทำงานเงียบๆปกติแบบนี้คือเราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะพี่นนท์ไม่เลยครับฟ้านั่นคือความสามารถในการอ่าน micro expressions หรืออารมณ์ที่ซ่อนอยู่ครับมุมมองใหม่ที่ผมอยากให้เห็นคือคุณไม่ได้เป็นคนอ่อนไหวง่ายจนน่ารำคาญนะแต่นี่คือเรดาร์ทางอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมครับมันช่วยให้คุณเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งกว่าใครและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเมตตาที่แท้จริงครับโหฟังแบบนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะพี่นนท์แล้วข้อที่2ล่ะคะพี่นนท์เห็นว่าคนคิดลึกมักจะชอบอยู่คนเดียวบ่อยๆด้วยใช่ไหมคะใช่ครับข้อ2คือความสุขในการสันโดษเพื่อเติมพลังทางความคิดหลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนเก็บตัวหรือหยิ่งแต่ในทางจิตวิทยาการที่คุณชอบอยู่กับตัวเองคือการสร้างพื้นที่สำหรับการประมวลผลข้อมูลครับงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนกลุ่มนี้จะใช้เวลา internal processing นานกว่าคนทั่วไปครับเพื่อวิเคราะห์สิ่งที่เจอมาในแต่ละวันเหมือนกับการที่เราต้องกลับบ้านมานั่งโง่ๆหรืออ่านหนังสือเงียบๆหลังจากไปงานปาร์ตี้มาใช่ไหมคะพี่นนท์คือเราไม่ได้เกลียดผู้คนนะแต่เราแค่ต้องการสเปซเพื่อจัดระเบียบความคิดตัวเองเป๊ะเลยครับฟ้ามองในมุมใหม่นะการที่คุณชอบอยู่กับตัวเองมันไม่ใช่ความเหงานะแต่มันคืออิสรภาพทางความคิดครับคุณสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเร้าภายนอกตลอดเวลาซึ่งในยุคนี้ถือว่าเป็นทักษะที่หาได้ยากมากเลยครับและมันทำให้คุณเป็นคนที่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงครับเป็นมุมมองที่ละมุนมากค่ะพี่นนท์แล้วข้อที่3ล่ะคะพี่นนท์เห็นว่าคนคิดลึกมักจะมีคำถามแปลกๆในหัวตลอดเวลาข้อ3คือการแสวงหาความหมายมากกว่าแค่ผิวเผินครับคนที่คิดลึกซึ้งมักจะไม่พอใจกับบทสนทนาประเภท small talk อย่างเช่นเรื่องลมฟ้าอากาศหรือละครเมื่อคืนแต่คุณจะกระหายใคร่รู้เรื่องเป้าหมายชีวิตจิตวิญญาณหรือเหตุผลของการมีอยู่ครับทางจิตวิทยาพฤติกรรมเรียกสิ่งนี้ว่า need for cognition คือความต้องการที่จะเข้าใจโลกในระดับโครงสร้างครับอันนี้ฟ้าเป็นบ่อยค่ะบางทีคุยกับเพื่อนเรื่องซื้อของอยู่ดีๆในใจฟ้าก็เผลอคิดไปว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงของการเป็นมนุษย์คืออะไรกันแน่จนเพื่อนมองว่าเราหลุดโลกไปแล้วค่ะ ไม่หลุดหรอกครับฟ้าการที่คุณถามหาความหมายมันคือจุดแข็งที่ทำให้ชีวิตคุณมีทิศทางครับคุณจะไม่ใช้ชีวิตไปวันๆตามกระแสสังคมแต่คุณจะเลือกเดินในเส้นทางที่สอดคล้องกับคุณค่าในใจคุณจริงๆครับนี่คือบุคลิกของคนที่กุมบังเหียนชีวิตตัวเองได้อย่างสง่างามครับฟังแล้วมีพลังเลยค่ะพี่นนท์มาถึงข้อที่4กันบ้างเห็นว่าคนคิดลึกเวลามีปัญหาเขาจะมีวิธีรับมือที่ไม่เหมือนคนอื่นด้วยใช่ไหมคะใช่ครับข้อ4คือการวิเคราะห์ตัวเองอย่างเข้มข้นก่อนตัดสินใจหรือ self reflection ครับเวลาเกิดความผิดพลาดคนทั่วไปอาจจะโทษโชคชะตาหรือคนอื่นแต่คนที่คิดลึกจะกลับมานั่งทบทวนตัวเองว่าเราทำอะไรลงไปบ้างเราเรียนรู้อะไรได้บ้างงานวิจัยทางจิตวิทยาบอกว่ากระบวนการนี้ช่วยพัฒนา Meta Cognition หรือการคิดซ้อนคิดซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้บริหารและผู้นำที่ดีครับแต่มันก็แอบทรมานนะคะพี่นนท์เวลาที่เราเผลอตำหนิตัวเองซ้ำๆกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วผมเข้าใจครับฟ้าแต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองจากการตำหนิเป็นการถอดบทเรียนคุณจะเห็นว่าตัวคุณในวันนี้เก่งกว่าเมื่อวานเสมอครับ
ความเงียบของคุณตอนที่กำลังครุ่นคิดถึงปัญหาคือช่วงเวลาที่ปัญญาของคุณกำลังเติบโตครับคุณกำลังสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งกว่าใครๆเลยครับ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการเติบโตจากข้างในจริงๆ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 5 คืออะไรคะพี่นนท์ ข้อสุดท้ายครับคือความจงรักภักดีที่ลึกซึ้งและเงียบเชียบคนที่คิดลึกซึ้งมักจะมีเพื่อนน้อยครับเพราะเขาคัดกรองคนเก่งมากแต่ถ้าเขาเลือกใครเข้ามาในชีวิตแล้วเขาจะให้ใจแบบเต็มร้อยครับทางจิตวิทยาพบว่าคนกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญกับ quality มากกว่า quantity ในความสัมพันธ์ครับ จริงสุดเลยค่ะ เพื่อนสนิทของคนคิดลึกอาจจะมีแค่1หรือ2 คน แต่เป็นคนที่สามารถนั่งเงียบๆด้วยกันได้โดยไม่อึดอัด และพร้อมจะรับฟังปัญหาหนักๆของกันและกันได้เสมอ นั่นแหละครับคือของขวัญที่ล้ำค่าการที่คุณไม่พยายามเอาใจคนทั้งโลกแต่เลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมายไว้คือบุคลิกที่มั่นคงมากครับคุณเป็นที่พักพิงที่ดีที่สุดสำหรับคนที่คุณรักและนั่นคือเสน่ห์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดครับ วันนี้ฟ้าได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะพี่นนท์จากที่เคยสงสัยว่าทำไมเราถึงคิดเยอะ หรือทำไมเราถึงเงียบกว่าคนอื่น กลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจโลกและตัวเองได้ชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ ดีใจที่ฟ้าคิดแบบนั้นครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าตรงกับตัวเองเกิน 3 ข้อขึ้นไป ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับ ความลึกซึ้งในใจคุณไม่ใช่ภาระนะ แต่มันคือพรสวรรค์ที่รอให้คุณนำมาใช้ในทางที่สร้างสรรค์ครับ อย่าปล่อยให้เสียงของคนอื่นที่บอกว่าคุณแปลก มากลบเสียงในใจที่บอกว่าคุณมีค่านะครับ ใช่ค่ะ จงภูมิใจในความเงียบที่ทรงพลังของคุณ และใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวคุณเองอย่างสง่างามที่สุดนะคะ หากคุณชอบเนื้อหาจิตวิทยาเจาะลึกแบบนี้ และอยากเข้าใจตัวตนของคุณให้มากขึ้น อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดอินไซต์ดีๆ เกี่ยวกับบุคลิกภาพ และความลับของจิตใจในคลิปต่อๆไปครับ และถ้าใครมีประสบการณ์หรืออยากแชร์ว่าตัวเองมีบุคลิกข้อไหนบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราไว้ด้านล่างได้เลยนะ ฟ้ากับพี่นนท์จะเราอ่านทุกข้อความเลยค่ะ สำหรับวันนี้ผมพี่นนท์และน้องฟ้าต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีค่ะ